PC 2026 ยุทธศาสตร์ Integrated Power สยบมรสุมเอลนินโยคือแบบเมื่อการคุม supply chain คือหมัดเด็ดสู้ศึกราคาน้ำมันโลก และเดิมพันใหม่ในขุมทรัพย์ SAF ที่จะเปลี่ยนชมหน้าปาล์มไทยร่างทอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนซี่ผู้ฟังทุกคนเข้าสู่พื้นที่เจาะข้อมูลของเราครับ หูแค่ฟังชื่อหัวข้อวันนี้ก็รู้สึกได้เลยนะคะว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่หลังม่านอุตสาหกรรมนี้เยอะมากแน่ๆสวัสดีค่ะทุกคน ใช่ครับ แต่ก่อนที่เราจะไปขุดคุยข้อมูลกันผมต้องขอบคุณยอด Super Thanks และก็ค่ากาแฟรสธรรมชาติ ที่ด้วนเพื่อนส่งเข้ามาสนับสนุนทีมงานของเราอย่างล้นหลามเลยนะครับ พลังซัพพอร์ตตรงนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นเหมือนเชื้อเพลิงชั้นดีเลย ที่ทำให้ทีมงาน AI ของเราเนี่ยไปงัดแงะเอารายงานวิเคราะห์เชิงสถาบัน แล้วก็แผนธุรกิจปี 2569 ของหุ้น PCE หรือเพชรศิริวิชัย Enterprise มาเสิร์ฟให้ถึงที่กันเลยค่ะ ถูกต้องครับ คือเป้าหมายของการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้ เราจะเอาข้อมูลจากทั้งแผนธุรกิจของบริษัท รายงานทิศทางอุตสาหกรรมปาล์มระดับโลก บทวิเคราะห์จากสถาบันการเงิน แล้วก็ข้อมูลกระดานเทรดแบบเรียลไทม์ในวันที่ 27 เมษายน 2566 มากางดูกันเลย ใช่ค่ะ เราจะมาหาคำตอบกันว่าทำไมหุ้นธุรกิจปาล์มน้ำมันที่แบบมองเผินๆก็เหมือนจะเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ธรรมดาทั่วไป ถึงถูกวงในมองว่าเป็นเหมือนประการหินที่ต้านทานความผันผวนของโลกได้ขนาดนี้ โอเค เรามาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้กันครับ เอาจริงนะผมว่า PCE ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรือประมงหาปาล์มแล้วล่ะ แต่มันอารมณ์แบบเป็นเหมือนเรือบรรทุกน้ำมันขนาดใหญ่ ที่กำลังติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบ AI ที่พร้อมแล่นฝ่าทุกมรสุมเลย เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ คือถ้าเรากางแผนผังโครงสร้างของ PCE ดูนะคะ เราจะเห็นเลยว่าจุดแข็งที่แท้จริงของเขาไม่ใช่แค่การมีสวนปาล์มนะ ฮะ แล้วมันคืออะไรล่ะครับ มันคือการที่เขาวางโครงสร้างเป็น holding company ค่ะ คือคุมบังเหียนสิ่งที่เรียกว่า integrated power แบบครบวงจรเลย ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำผ่านบริษัทในเครือทั้งหมด อย่างเช่น บริษัทลูกใช่ไหมครับ ค่ะ อย่าง NBD ที่ดูแลเรื่องโรงสกัด แล้วก็มี PRCO ที่ดูแลเรื่องการซื้อขายถูกไหมครับ ใช่เลยค่ะ แล้วที่สำคัญที่สุดที่ถือว่าเป็นประการหินด้านโลจิสติกของเขาเลยก็คือระบบขนส่งค่ะ ตรงนี้ผมนั่งดูตัวเลขมา โห ข้อมูลมันน่าทึ่งมากเลยนะครับ คือเขามีกองทัพรถบรรทุกของบริษัท PKM ถึง 148 คันเลยนะ เยอะมากนะคะนั่น ใช่ครับ แบ่งเป็นรถขนส่งผลิตภัณฑ์ปาล์ม 117 คัน แล้วก็มีรถขนส่งน้ำมันเชื้อเพลิงมาตรฐานมาตรา 12 อีก 26 คัน ยิ่งไปกว่านั้น ทางน้ำก็ไม่เบานะครับ เขามีกองเรือของ PCM อีก 13 ลำ ซึ่งในนั้นมีเรือบรรทุกสารเคมีและน้ำมันโดยเฉพาะอยู่ 3 ลำด้วย โห ครบทั้งบกทั้งน้ำเลย แต่อย่าลืมไฮไลท์สำคัญนะคะ คลังสินค้าของ PKM ค่ะ เขามีถังเก็บมากถึง 58 ถัง จุได้มหาศาลถึง 240,000 ตันเลยนะ แบ่งเป็นที่สุราษฎร์ธานี 200,000 ตัน แล้วก็บางปะกงอีก 40,000 ตันค่ะ เดี๋ยวนะครับ จุได้ 240,000 ตันเลยเหรอครับ โห แต่คือผมสงสัยอย่างหนึ่ง ในยุคที่บริษัททั่วไปเขาพยายามทำตัวให้เบาที่สุด หรือแบบ asset light นะครับ การแบกรถเป็นร้อยคันกับคลังเก็บยักษ์ขนาดนี้ มันไม่กลายเป็นต้นทุนที่จมเหรอครับ สิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้แหละค่ะ คือการมีโลจิสติกส์แล้วก็คลังเก็บสินค้าระดับนี้เนี่ย มันทำให้ PCE สามารถทำสิ่งที่เรียกว่า strategic procurement ได้ค่ะ มันคือการจัดซื้อเชิงกลยุทธ์ใช่ไหมครับ มันทำงานยังไงครับ ลองจินตนาการว่าคลัง 200,000 กว่าตันนี้ เป็นเหมือนแบตเตอรี่สำรองขนาดใหญ่นะคะ เวลาที่ราคาน้ำมันปาล์มดิบในตลาดตก เขาก็กว้านซื้อวัตถุดิบราคาถูกมาตุนไว้ในถังมหาศาลเลย อ๋อ แล้วพอราคาพุ่งปรีดขึ้นมา ค่อยเอามาสกัดขายฟันกำไรส่วนต่างไปเต็ม ใช่ค่ะ มันเป็นการอุดรอยรั่วของกำไรหรือ margin leakage ที่คู่แข่งรายอื่นเนี่ยต้องเสียไปกับการไปเช่าคลังคนอื่น หรือต้องไปจ้างรถขนส่งภายนอกเวลาที่ตลาดมันตึงตัวไงฮะ คือการคุม supply chain ได้เบ็ดเสร็จแบบนี้ แปลว่าต่อให้โลกภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหน ค่าระวางเรือจะขึ้น ค่าเช่าคลังจะแพง PCE ก็มีการชนที่หนามากรองรับอยู่แล้วใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยค่ะ การมี logistics mode ของตัวเองมันคือการล็อกต้นทุนไว้ล่วงหน้าเลย น่าสนใจมากครับ ทีนี้พอเรามีการชนที่หนาขนาดนี้ มันก็นำไปสู่สถานการณ์จริงที่เพิ่งเป็นข่าวร้อนเลยครับ คือเรื่องที่รัฐบาลประกาศมาตรการควบคุมการส่งออกน้ำมันปาล์มดิบหรือ CPO เป็นเวลา1 ปีเต็มๆ
โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 7 เมษายน 2569 เป็นต้นไป ข่าวนี้สะเทือนวงการมากเลยนะคะ ใช่ครับ คือเอาจริงๆ ถ้ามองตามตรรกะทั่วไป การถูกตัดรายได้จากตลาดต่างประเทศเป็น 1 ปีเต็มๆ เนี่ย มันจะไม่กระทบตัวเลขรายได้รวมจริงๆ เลยครับ บริษัททั่วไปน่าจะช็อกกันไปแล้วนะ ถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่นะคะ เราจะเห็นเลยว่า PCE ไม่สะท้านกับเรื่องนี้เลยค่ะ เอ๊ะทำไมล่ะครับ ในเมื่อตลาดส่งออกมันหายไปเลยนะ เพราะว่านโยบายห้ามส่งออกเนี่ยมันมาพร้อมกับการปรับสูตรผสมไบโอดีเซลของรัฐบาลไงคะจาก B5 กลับมาเป็น B7 แล้วก็มีทางเลือก B20 ด้วย อ๋อ แปลว่า ความต้องการใช้ไบโอดีเซลในประเทศ มันก็ต้องพุ่งขึ้นสิครับ ใช่ค่ะดีมานด์มันพุ่งขึ้นไปถึง 6-8 ล้านลิตรต่อวันเลย ทีนี้บริษัทลูกอย่าง NBD ก็แค่รับซื้อน้ำมันปาล์มดิบที่ถูกแบนการส่งออกเนี่ยดึงกลับมาเข้าเครื่องจักรผลิตเป็นไบโอดีเซล B100 ป้อนตลาดในประเทศแทนได้ทันทีเลยค่ะ เดี๋ยวนะครับ แล้วกำลังการผลิตของ NBD เขาจะพอรับมือหรอครับ สบายมากค่ะ เขามีกำลังการผลิตสูงถึง 1.3 ล้านลิตรต่อวัน หรือตกประมาณ 40 ล้านลิตรต่อเดือนเลยนะคะ โอ้ ระดับนั้นเลย แปลว่าพอเดินเครื่องจักรได้เต็มกำลัง มันก็จะเกิด economies of scale ใช่ไหมครับ ต้นทุนต่อหน่วยก็ลดลงหวบเลย ถูกต้องค่ะ แถมบริษัท PACO เขาก็มีเครือข่ายฐานลูกค้าในประเทศรองรับอยู่แล้วด้วย มันเลยกลายเป็นการเปลี่ยนน้ำมันโภคภัณฑ์ธรรมดา ให้กลายเป็นพลังงานทดแทนที่ยั่งยืน ซึ่งดีมานด์มันชัดเจนและมั่นคงกว่าเยอะเลยค่ะ ในสภาวะที่รัฐบาลต้องตรึงราคาพลังงานแบบนี้ กลายเป็นพลิกวิกฤตเป็นโอกาสไปเลยนะครับเนี่ย ทีนี้เพื่อตอบคำถามเรื่องการเติบโตของรายได้ให้ชัดขึ้น ผมลองกางแผนยุทธศาสตร์ปี 2569 ของ PCE ดู เขาตั้งเป้ารายได้โตถึง 10-15% เลยนะครับ โตจากฐานปี 2568 ที่ทำรายได้นิวไฮทะลุ 30,000 ล้านบาทไปแล้วด้วยนะคะ ไม่ใช่น้อยๆเลย ใช่ครับ ซึ่งเขาเตรียมงบลงทุนหรือ CapEx ไว้กว่า 600 ล้านบาทเลย โดยในนี้เนี่ย 310 ล้านบาทจะเอาไปสร้างโรงสกัด CPO เฟส 3 ครับ เฟส 3 นี้จะทำให้กำลังผลิตรวมแต่ 5,040 ตันต่อวันในช่วงต้นปี 2570 เลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ ซึ่งมันจะช่วยลดการพึ่งพาวัตถุดิบจากภายนอกได้เยอะเลย แต่ไฮไลท์ที่ผมว่ามันพีคสุดๆ คือการบุกตลาด B2C หรือตลาดผู้บริโภครายย่อยอย่างดุดันนี่แหละครับ แผนที่เขาจะส่งน้ำมันปังขวดแบรนด์รินทิปไปวางแผงใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ เตรียมวางขายใน 7-Eleven กว่า 15,000 สาขา ในช่วงไตรมาส 2 ปี 2569 นี้เลย เขาคาดว่าจะกวาดรายได้ 200-300 ล้านบาทในปีแรกเลยนะ โห น่าจับตามองมากค่ะ แต่ก็ท้าทายนะ เพราะการลงมาเล่นตลาด B2C มันคนละเรื่องกับธุรกิจต้นน้ำที่ขายกันทีละเป็นหมื่นตันเลยนะคะ นั่นแหละครับ คือผมแอบคิดว่าไปลุยดงแบรนด์เจ้าตลาดในร้านสะดวกซื้อเนี่ย มันจะคุ้มเหนื่อยเหรอครับ คุ้มแน่นอนค่ะ เพราะอะไรทราบไหมคะ เพราะว่า margin หรืออัตรากำไรของสินค้า B2C มันนิ่ง แล้วก็สูงกว่าสินค้าโภคภัณฑ์เยอะมากค่ะ ราคาน้ำมันโลกจะแกว่งยังไง ราคาน้ำมันขวดบนเชลฟ์มันก็ไม่ค่อยลงตามหรอกค่ะ มันคือการสร้างความเสถียรให้กระแสเงินสดบริษัท จริงด้วยครับ ล็อกกำไรให้ชัวร์ๆไปเลย แล้วเขาไม่ได้บุกเดี่ยวนะคะ เขามีการจับมือกับพันธมิตรยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่นอย่าง ISF ซึ่งเป็นเครือของ Nissin Oilio Group ด้วยค่ะ อ๋อ ที่ว่าจัดตั้งบริษัทร่วมทุนเพื่อดันสัดส่วนส่งออกให้ถึง 50% ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ แต่มันไม่ใช่การส่งออกน้ำมันปาล์มดิบแบบเดิมแล้วนะคะ เขากำลังจะบุกตลาดไฮมาจินค่ะ อย่างพวกผลิตภัณฑ์โอลิโอเคมีคอลวัตถุดิบเบเกอรี่แล้วก็ไขมันพืชที่ทดแทนไขมันโกโก้ค่ะ หูยกระดับสินค้าไปอีกขั้นเลยนะครับ แบบนี้กำไรต่อหน่วยน่าจะกระโดดไปไกลเลย นี่แหละครับคือจุดที่น่าสนใจ คือในวันที่ทุกคนมองแค่ราคาน้ำมันทอดเนี่ย แต่สถาบันระดับโลกเขากำลังมองไปที่น้ำมันเครื่องบินที่ทำจากปาล์มกันแล้วครับ เรากำลังขยับภาพไปสู่สมรภูมิใหม่ระดับแมคโครสินะคะ ตลาด Sustainable Aviation Fuel หรือ SAF ถูกต้องครับ ตลาด SAF หรือน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืนเนี่ยเขาประเมินกันว่ามูลค่ากำลังจะทะลุ 3.3 พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ แต่ปัญหาคือตอนนี้ตลาดโลกกำลังขาดแคลนวัตถุดิบอย่างหนักเลย ใช่เลยค่ะ เพราะเทคโนโลยีการผลิต SAF ที่ใช้กันเยอะสุดอย่าง HEFA เนี่ยมันต้องใช้ lipid feedstocks หรือพวกกรดไขมันจากพืชมาเป็นวัตถุดิบตั้งต้นค่ะ ซึ่งตรงนี้แหละที่คลังเก็บ 240,000 ตันของ PCE จะได้ออกโรงอีกครั้งใช่ไหมครับ
แม่นมากค่ะ ด้วยความจุระดับนี้เนี่ย PCE เลยมีศักยภาพพอที่จะเป็น strategic gatekeeper หรือผู้กุมประตูทางผ่านของวัตถุดิบสำหรับเทคโนโลยีผลิต SAF ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเลยล่ะค่ะ ใครมีเทคโนโลยีแต่ไม่มีวัตถุดิบก็ต้องมาง้อโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้ โหวางหมากไว้ล่วงหน้าได้ลึกซึ้งมากครับ ทีนี้ผมขอโยนปัจจัยเรื่องสภาพอากาศเข้ามาแทรกนิดหนึ่ง เพราะข้อมูลทางอุตุนิยมวิทยาบ่งชี้ว่า มีโอกาสสูงถึง 62% เลยนะครับ ที่จะเกิดปรากฏการณ์ซูเปอร์เอลนีโญในช่วงครึ่งหลังของปี 2569 มรสุมใหญ่กำลังจะมาสินะคะ ใช่ครับ ซึ่งสถิติบอกเลยว่าพอมันแล้งจัดเนี่ยผลผลิตปาล์มจะร่วงลงประมาณ 3.37%แต่ราคามันจะกระโดดพุ่งขึ้นไปถึง 10.2% เลย แถมยังมีเรื่องที่อินโดนีเซียเตรียมบังคับใช้น้ำมันไบโอดีเซล B50 อีก ซึ่งมันจะยิ่งดึงซัพพลายออกจากตลาดโลกไปมหาศาลเลยครับ โอ้โห ตรงนี้แหละค่ะที่เขาเรียกว่าความเสี่ยงของคนอื่น แต่เป็นโอกาสของ PCE เลย ยังไงครับ คือได้ประโยชน์จากของแพงเต็มๆเหรอครับ ใช่ค่ะ เพราะพานมีคลันเก็บมหาศาลแปลว่าเขาสามารถกักตุนของไว้ล่วงหน้าได้ พอเอลนิโญทำผลผลิตขาดแคลนราคาในตลาดโลกพุ่ง เขาก็ค่อยปล่อยของออกมาขายตอนที่ราคาแพงที่สุดไงคะ รับทรัพย์กันไปจุกๆเลยนะครับเนี่ย และเรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาว่า แล้วใครล่ะที่จะรอดจากกฎเหล็กกำแพงภาษียุโรปหรือ EUDR ได้ กฎหมายที่บังคับใช้ปลายปี 2569 ที่ห้ามสินค้าที่ทำลายป่าไม้เข้ายุโรปเด็ดขาดใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้การสืบย้อนกลับหรือ traceability เนี่ยทำยากมากนะคะ เพราะลานเทเขารับผลปาล์มจากเกษตรกรรายย่อยเป็น100,000 ส่วนมาเทรวมกัน อ้าว แล้วแบบนี้ PCE จะรอดเหรอครับ รอดแบบร่างทองเลยค่ะ เพราะบริษัทเขาคุมรถขนส่งแล้วก็โรงสกัดเองทั้งหมดตั้งแต่ต้นน้ำยันปล่อยน้ำมันเลยทำให้เขาสามารถสืบย้อนกลับแหล่งที่มาได้แบบ 100% เต็มเลยค่ะ แถมยังมีใบเบิกทางอย่างมาตรฐาน RSPO อีกด้วย ยุโรปเปิดไฟเขียวให้รัวๆเลยค่ะ โอ้โห ถือไพ่เหนือกว่าเขาแข่งแบบขาดลอยเลยนะครับเนี่ย งั้นถ้าเราสรุปจากปัจจัยทั้งหมดนี้ ทั้งประการโลจิสติกส์การขยับไป B2C แล้วก็ตลาด SAF เนี่ย ในมุมมองของสถาบันและหน้าปัดทางเทคนิคเขาประเมิน PCE ไว้ยังไงบ้างครับ ข้อมูลจากสมาคมนักวิเคราะห์หรือ IAA Consensus เนี่ยเขามอง PCE เป็นหุ้นสไตล์ growth and value เลยนะคะ ซึ่งหาได้ยากมากในตลาดหุ้นไทย คือมีการกระจายความเสี่ยงไปในธุรกิจโลจิสติกส์แล้วก็พลังงานอย่างชัดเจนใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่าง UVR หรือ VKO ที่เน้นทำต้นน้ำหรือกลางน้ำเพียวๆ ค่า forward PE ของ PCE เลยได้พรีเมียมที่สูงกว่าค่ะ เพราะตลาดให้มูลค่ากับโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้ แล้วในมุมมองของหน้าปัดเทคนิคล่าสุดล่ะครับ ณ วันที่ 28 เมษายน 2569 เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ราคาแกว่งตัวอยู่แถวๆ2 บาท 52 สตางค์ค่ะ ซึ่งมีจุดวัดใจเป็นแนวรับสัมพันธ์ที่โซน2 บาท 50 สตางค์ ถือว่ายืนระยะได้แข็งแกร่งเลยนะคะ ส่วนแนวต้านถัดไปที่ต้องลุ้นกันก็คือ2 บาท 68 สตางค์ค่ะ มีแนวรับแนวต้านชัดเจน แล้วเรื่องของกลไกป้องกันความเสี่ยงจากเงินปันผลหรือ Dividend Shield ล่ะครับ เขามีนโยบายยังไง เขามีนโยบายปันผลไม่ต่ำกว่า 30% ของกำไรสุทธิค่ะ ล่าสุดเพิ่งประกาศปันผลออกมาที่ 0.08 บาทต่อหุ้นเลยนะ เตรียมขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ 29 เมษายน 2569 นี้ด้วยค่ะ ก็คือถ้าราคาหุ้นมันย่อลงมาปุ๊บ ตัว Dividend Yield มันก็จะพุ่งขึ้นไปดึงดูดแรงซื้อจากนักลงทุนสาย VI เข้ามาเป็นเบาะรองรับไว้ใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ เป็นเกราะป้องกันความผันผวนชั้นดีเลย โห ฟังมาทั้งหมดนี้ สรุปด้วยภาษาง่ายๆเลยนะครับ มันคือการซื้อโครงสร้างพื้นฐานระดับชาติ ที่แฝงตัวอยู่ในคราบของธุรกิจปาล์มชัดๆเลย เห็นด้วยแบบไม่มีข้อกังขาเลยค่ะ และมันก็ชวนให้คิดต่อยอดไปอีกนะคะว่า หากโลกเรากำลังเข้าสู่ยุคพลังงานสีเขียว ที่ความโปร่งใสของข้อมูลอย่าง traceability และโครงสร้างด้าน logistics มีค่าดังทองคำแบบนี้ จะมีบริษัทเกษตรกรรมดั้งเดิมแบบไหนอีกบ้างคะที่แอบซ่อนพลังอำนาจการผูกขาดแบบเทคโนโลยีหรือ tech-like monopolies ไว้ในมือ เหมือนที่ PCE กำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นประเด็นทิ้งท้ายที่น่าเอาไปคบคิดต่อมากๆครับสำหรับเพื่อนๆผู้ฟังที่ชื่นชอบการย่อยข้อมูลลึกๆ แล้วก็วิเคราะห์โครงสร้างธุรกิจกันแบบถึงแก่นแบบนี้นะครับฝากกดติดตามรายการของเราไว้ด้วยนะครับ ใช่ค่ะ ข้อมูลดีๆแบบนี้มีมาเสิร์ฟตลอดแน่นอนค่ะ และต้องขอย้ำคำขอบคุณยังผู้สนับสนุนทุกคนอีกครั้งนะครับที่ทำให้รายการนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับข้อมูลแบบแอนตี้ฟราจายของพวกเราทุกคน เพราะยิ่งโลกเราผันผวนและคาดเดายากเท่าไหร่ข้อมูลของเราก็ยิ่งต้องกริบและแหลมคมมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ถูกต้องที่สุดครับ
วันนี้เราสองคนคงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่กับการเจาะลึกข้อมูลในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบ